ฟังธรรมทุกวันทุกวันต้องลงมือเอาไปทำนะไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ธรรมะเรียนไม่ได้ด้วยการอ่านการฟังการคิดดูของจริงดูความจริงของจริงนะกายกับใจเนี่ยเป็นของจริงความจริงก็คือไตรลักษณ์ดูให้เห็นลำพังการฟังเทศฟังเท่าไหร่มันก็งั้นแหละฟังแล้วต้องทำการจะปฏิบัติธรรมก็เริ่มจากมีสติเอาไว้จะยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดเลยก็มีสติไว้จิตมันคิดแล้วปรุงดีปรุงชั่วคิดดีคิดชั่วเลยมีสติไว้รู้เท่าทันจิตใจตนเองเรื่อยๆไปเวลายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดอะไรนะร่างกายมันเป็นผู้แสดงบทบาทใครเป็นคนสั่งให้ร่างกายแสดงบทบาทเหล่านั้นก็จิตนั่นแหละเป็นคนสั่งเวลามันคิดก็จิตนั้นเป็นคนคิดงั้นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมทางกายทางวาจาทางใจนะก็คือตัวจิตนั่นแหละจิตมันเป็นตัวคิดแล้วก็มันสั่งให้พูดสั่งให้ร่างกายทำงานอย่างน้อยอย่างนี้ให้ด่าเขาให้ตีเขาให้ทำหน้าบึ้งให้ทำหน้าสดชื่นอะไรจิตเนี่ยตัวหัวโจกพยายามฝึกที่จะเรียนรู้มันเรียนรู้จากจิตพูดถึงจิตนะฟังเหมือนจะรู้เรื่องเอาเข้าจริงก็หายากไม่รู้ว่าจิตคืออะไรมันอยู่ที่ไหนจะเอาอะไรไปดูจะดูอย่างไรเราไม่คุ้นเคยที่จะรู้จักสิ่งเหล่านี้เลยแต่เรารู้ว่ามีจิตคำว่าจิตพูดกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคำว่าใจจิตกับใจมันก็ตัวเดียวกันธรรมชาติอย่างเดียวกันหลวงพ่อไปเจอหลวงปู่ดุลครั้งแรกนะก่อนจะเจอท่านนะหลวงพ่ออ่านพระไตรปิฎกมันตั้งหลายรอบแล้วแต่อ่านเฉพาะพระวินัยกับพระสูตรอภิธรรมอ่านไม่รู้เรื่องอ่านตั้งเยอะแต่ไม่รู้จะภาวนายังไงวันหนึ่งไปเจอหนังสือธรรมะวัดสัมพันธวงศ์เขาพิมพ์มันมีพื้นที่เหลืออยู่นิดหนึ่งก็เอาธรรมะหลวงปู่ดูลมาลงไว้ว่าจิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัยผลที่จิตส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลที่จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธธรรมดาของจิตย่อมส่งออกนอกแต่ส่งออกนอกแล้วไม่มีสติก็เพิ่มหวั่นไหวไปนะเป็นสมุทัยนี่จิตส่งออกนอกมีสติรู้เท่าทันอยู่นะก็เป็นการเจริญมรรคมีผลเป็นนิโรธความดับทุกข์ความพ้นทุกข์บทสุดท้ายท่อนสุดท้ายบอกว่าพระอริยเจ้าทั้งหลายมีจิตไม่ส่งออกนอกนะมีจิตไม่กระเพื่อมหวั่นไหวมีสติสมบูรณ์เป็นวิหารธรรมอยู่ท่านบอกว่าจบอริยสัจอ่านตรงนี้นะใจมันสะเทือนขึ้นมานะว่าจริงนะถ้าจิตไม่ทุกข์เราใครจะทุกข์เรามาไปแก้ทุกข์ที่อื่นแก้ไม่ได้อย่างคนในโลกไม่ทุกข์เรื่องนี้ก็ทุกข์เรื่องโน้นสารพัดจะทุกข์เพราะร่างกายก็มีนะเพราะความแก่ความเจ็บความตายทุกข์ทางใจความพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากคนที่รักความไม่สมปรารถนานี่ก็เกิดความทุกข์
ในใจขึ้นมารายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะไปนะตกงานเป็นทุกข์อกหักเป็นทุกข์โรคระบาดมากๆทำอะไรตามใจชอบไม่ได้เป็นทุกข์วันๆหนึ่งสำรวจตัวเองดูตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยมันทุกข์ไปกี่ครั้งแล้ววันหนึ่งเอาวันเดียวเท่านั้นแหละลองสังเกตตัวเองดูตั้งแต่ตื่นนอนจนนอนหลับไปเนี่ยมันทุกข์กี่ครั้งมันทุกข์จะนับไม่ถ้วนนะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะค่อยรู้สึกไปมันทุกข์อยู่ที่กายหรือมันทุกข์อยู่ที่ใจทางกายนะมันหนีไม่ได้อยู่แล้วแต่ทางใจเนี่ยบางทีทุกอย่างก็สบายหมดนะแต่ใจมันก็ยังหาเรื่องทุกข์จนได้ใจมันก็รู้สึกขึ้นมานะว่าถ้าใจมันไม่ทุกข์แล้วใครมันจะทุกข์ร่างกายเป็นวัตถุถ้าจิตใจไม่เข้าไปจับนะร่างกายจะแก่จะเจ็บจะตายอะไรเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์ร่างกายไม่เคยบ่นรู้สึกไหมร่างกายไม่เคยบ่นเลยร่างกายหิวข้าวร่างกายไม่ได้บ่นนะร่างกายก็อิดโรยอ่อนแอหมดเรี่ยวหมดแรงไปร่างกายเหน็ดเหนื่อยเนี่ยร่างกายไม่ได้บ่นเหงื่อโทรมตัวร้อนทุกข์ทรมานอะไรเงี้ยร่างกายไม่เคยบ่นเลยหิวร่างกายก็ไม่เคยบ่นอิ่มเกินไปร่างกายก็ไม่เคยบ่นนะปวดปวดฉี่ร่างกายไม่บ่นร่างกายไม่เคยบ่นเลยแต่ร่างกายมันมีความทุกข์อยู่ในตัวมันแต่มันไม่บ่นจิตเนี่ยสิบางทีมันไปรู้อะไรเข้านะมันก็ไปทุกข์แทนสิ่งนั้นไปวุ่นวายกับสิ่งนั้นพอร่างกายเราไม่สบายจิตก็พลอยไม่สบายไปด้วยไปยุ่งกับเขาทุกงานหรือไม่มีปัญหาทางร่างกายมีปัญหาเรื่องอื่นจิตก็ทุกข์จนได้เช้าขึ้นมาก็ฟังข่าวนะดูข่าวโอ้ยติดโรคระบาดเท่านั้นเท่านี้นะจิตก็ทุกข์ละกลุ้มใจเมื่อไหร่มันจะหายสักทีโรคนี้เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างเดิมใจมันก็จิตนั่นแหละเป็นตัวทุกข์มันอยากให้โรคนี้ยุติไปในขณะที่ร่างกายนะไม่เคยบ่นเลยเรื่องโควิดงั้นตัวจิตนี่แหละเป็นตัววุ่นวายงั้นถ้าเราเรียนรู้ลงมาได้ถึงจิตถึงใจจริงๆนะเราก็พ้นทุกข์ได้จะเรียนรู้ให้ถึงจิตถึงใจนะจะใช้วิธีอ่านตำราเอาก็ไม่รู้เรื่องจะฟังเทศก็ไม่รู้เรื่องนั่งคิดเอาจิตไปในโน้นจิตเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เรื่องมันต้องเห็นสภาวะจริงๆว่าจิตมันเป็นยังไงต้องเห็นงั้นไม่มีวิธีการอื่นเลยนอกจากการเห็นคำว่าเห็นอย่างถูกต้องเห็นอย่างแจ่มแจ้งนะมันตรงกับคำว่าวิปัสสนาวิปัสสนาวิแปลว่าแจ้งปัสสนาว่าการเห็นแจ้งเห็นแจ้งในความจริงของร่างกายของจิตใจอะไรเนี่ยร่างกายนี่พอเราเห็นแจ้งแล้วนะเรารู้เลยมันไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไรมันเป็นตัวทุกข์เฉยๆแต่มันไม่ใช่ตัวคร่ำครวญตัวจิตนั่นแหละเป็นตัววุ่นวายก่อปัญหาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกจิตฝึกใจของเราได้นะฝึกสำเร็จฝึกได้ดีนะเราจะไม่ทุกข์พระเจ้าท่านถึงสอนว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้งั้นหน้าที่เราในฝึกจิตวิธีฝึกจิตนะขั้นแรกก็เห็นก่อนจิตใจมันเป็นยังไงก่อนเราจะไปฝึกมันเราก็ต้องรู้จักมันก่อนอย่างจะฝึกทหารใช่ไหมก็ต้องมีทหารมาให้ฝึกเกณฑ์คนมาอะไรเงี้ยจะได้ฝึกอยากฝึกทหารแต่ไม่มีทหารสักคนไม่ฝึกลิงที่ไหนเราจะฝึกจิตเราก็ต้องมีจิตให้ฝึกจิตอยู่ที่ไหนปัญหาเนี่ยหลวงพ่อเคยสงสัยมาแล้วฟังธรรมจากหลวงปู่ดูลครั้งแรกนะวันที่6 กุมภาพันธ์ ปี 25ท่านสอนบอกว่าอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองท่านสอนอย่างนี้ท่านให้อ่านจิตตนเองอ่านคำว่าอ่านนั่นคือจิตมันเป็นยังไงมันมีบทบาทยังไงนะ
เหมือนแสดงละครอะไรออกมาเราก็แค่ตามรู้ตามเห็นเหมือนเราอ่านนิยายจิตนี้มันเล่นนิยายให้เราดูนะหรือเราเห็นมันแสดงละครให้เราดูเดี๋ยวก็บทรักเดี๋ยวก็บทโกรธเดี๋ยวก็บทสุขเดี๋ยวก็บททุกข์อะไรนะเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธหลงอะไรเนี่ยวุ่นวายไปตลอดเวลาเดี๋ยวสงบเดี๋ยวฟุ้งซ่านมันแสดงละครให้เราดูถ้าเราจะเห็นจิตท่านบอกว่าอ่านหนังสือมามากแล้วต่อไปนี้อ่านจิตตนเองหลวงพ่อก็เริ่มสงสัยนะออกจากท่านมาตอนอยู่กับท่านไม่สงสัยจิตมันกำลังมีปีติออกจากท่านมาได้ขึ้นรถไฟนะมันเกิดสงสัยท่านให้ดูจิตให้อ่านจิตจิตมันคืออะไรจิตมันอยู่ที่ไหนจะเอาอะไรไปดูมันจะดูอย่างไรไม่รู้เลยสักอย่างนี่อาศัยเคยบวชที่วัดชนประทานนะตอนนั้นยังเรียนหนังสือไม่จบนะเคยไปบวชตอนเช้ามันมีบททำวัดเช้าขึ้นไปทำวัดเช้าเขาสวดมนต์แปลกันสวดมนต์แปลดีนะดีกว่าสวดมนต์เฉยๆสวดมนต์แปลเนี่ยมีโอกาสได้ปัญญาด้วยสวดมนต์เฉยๆนะก็ได้สมาธิไม่ได้ปัญญาเท่าไหร่หรอกเพราะไม่รู้เรื่องสวดภาษาบาลีนี่ในบทธรรมวัดเช้ามันก็สอนนะสอนเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบอกว่ารูปูปาทานขันโธขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทานขันโธสัญญูปาทานขันโธสังขารูปาทานขันโธวิญญาณูปาทานขันโธขันธ์ที่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นนั่นคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วบทวรรคต่อไปสอนบอกว่ารูปังอนิจจังเวทนานิจจาสัญญานิจจาสังขารานิจจาวิญญาณังอนิจจังแล้วก็กระโดดไปรูปังอนัตตาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอนัตตานึกถึงบทสวดมนต์อันนี้ได้นะจิตมันต้องอยู่ในขันธ์ห้านี่แหละจิตนั้นไม่อยู่ที่อื่นหรอกหลวงพ่อก็ทำสมาธินะทำจิตให้ตั้งมั่นขึ้นมาจิตตั้งมั่นทำได้นานแล้วตั้งแต่เด็กแทนที่จะตกใจว่าตายแล้วหลวงปู่ให้ดูจิตมันดูยังไงไม่รู้เรื่องเลยเห็นจิตมันว้าวุ่นขึ้นมาก็นั่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปพอจิตสงบนั่งพิจารณาจิตต้องอยู่ในขันธ์ห้าเนี่ยอยู่ในกายอยู่ในรูปหรือเปล่ารู้ว่าจิตต้องอยู่ในร่างกายเนี่ยไม่อยู่เกินกายออกไปหรอกแต่มันอยู่ตรงไหนของกายหลวงพ่อก็ดูลงไปตั้งแต่ผมนะขนเล็บฟันหนังเนื้อเองกระดูกไล่ขึ้นไล่ลงจากปลายผมถึงพื้นเท้าจากพื้นเท้าขึ้นมาถึงปลายผมไล่ขึ้นไล่ลงไล่ขึ้นไล่ลงอยู่สติสมาธิมันจับเข้าไปตรงไหนร่างกายตรงไหนก็ว่างเปล่าสูญหายไปว่างเปล่าไม่เห็นมีจิตโผล่ขึ้นมาเลยรู้ว่าจิตเนี่ยอยู่ในร่างกายแต่ไม่ได้อยู่ตรงส่วนไหนของร่างกายนี่ความประหลาดของมันนะจิตอยู่ไม่เกินกายนี่หรอกไม่อยู่บนต้นไม้ไม่อยู่ในท้องนาไม่อยู่ที่ภูเขาหรอกจิตอยู่ในกายแต่ไม่ได้อยู่ตรงส่วนไหนในกายเพราะไล่ขึ้นไล่ลงตั้งแต่ปลายผมถึงเท้าจากพื้นเท้าไล่ขึ้นมาปลายผมตรวจสอบถี่ถ้วนแล้วไม่มีจิตเอาละสิแล้วจิตมาอยู่ที่ไหนหรือจิตอยู่ในเวทนาเนี่ยข้อดีของการทำวัดสวดมนต์แปลรู้จักเรื่องรูปเรื่องเวทนาเวทนาคือความสุขความทุกข์ความเฉยเฉยหลวงพ่อก็ทำสมาธิเนี่ยให้จิตมันมีความสุขขึ้นมาแล้วก็ดูลงไปสติสมาธิจดจ่อลงไปในความสุขความสุขก็ดับไปไม่เห็นมีจิตโผล่ขึ้นมาจะทำให้ทุกข์กำหนดจิตให้ทุกข์ไม่เป็นนั่งนิ่งๆนะไม่กระดุกกระดิกเลยนั่งรถไฟมันก็โยกไปโยกมานะ
ดูสักพักมาเห็นร่างกายนี้ทุกข์นะเนี่ยนั่งนิ่งๆไม่เคลื่อนไหวมันทุกข์ดูลงไปนะด้วยสติด้วยสมาธิจิตที่ตั้งมั่นดูลงไปในความรู้สึกทุกข์ก็ไม่เห็นมีตัวจิตอะไรอยู่ในตัวความรู้สึกทุกข์ตัวเฉยๆก็เหมือนกันดูไปจิตไม่ได้อยู่ในเวทนาอันนี้ดูต่อจิตอยู่ในสังขารหรือเปล่าตอนนั้นยังแปลสังขารไม่เป็นนะคิดว่าตัวความคิดเนี่ยเป็นตัวสังขารความคิดนะจริงๆเป็นสังขารแต่เรื่องราวที่คิดนะเป็นบัญญัติอาการที่จิตคิดนั่นนะเป็นความปรุงแต่งเป็นสังขารแต่เรื่องราวที่จิตคิดนั้นเป็นอารมณ์บัญญัติไม่มีรูปธรรมนามธรรมใช้ทำวิปัสสนาไม่ได้นี่หลวงพ่อจงใจคิดนะจงใจคิดความคิดที่เกิดขึ้นก็เป็นบทสวดมนต์ก็บทที่อยู่ในธรรมวัดเช้านั่นแหละพุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดังห้วงมหันนบตรงพุทโธสุสุทโธกรุณามหันนโวเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องราวที่คิดนะแต่ว่าหลวงพ่อไม่ได้เห็นแค่นี้หลวงพ่อเห็นอาการที่จิตคิดเห็นอาการที่จิตคิดขึ้นมามันเคลื่อนขึ้นมานะผุดขึ้นมาจากกลางอกเนี่ยนั่นในพุทโธสุสุทโธนี่เป็นแค่สมมติบัญญัตินะแต่อาการลีลาที่จิตมันไหวตัวขึ้นมาคิดเนี่ยอันนี้เป็นปรมัตถ์เป็นตัวสังขารจริงพอหลวงพ่อเห็นสังขารคืออาการคิดของจิตเท่านั้นเองอาการคิดก็ดับนะจิตรู้ก็เกิดขึ้นเลยเลยรู้อ๋อเจอจิตแล้วจิตคืออะไรจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์แล้วเราจะดูจิตได้ยังไงอาศัยสติอาศัยสมาธินั่นแหละก็เห็นการทำงานของจิตเห็นจิตมันตรึกมันคิดขึ้นมาไม่ใช่เรื่องที่คิดนะเห็นอาการที่จิตคิดพอเห็นอย่างนี้เท่านั้นเองจับหลักได้แล้วจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์จิตอยู่ในกายนี้ไม่เกินกายออกไปจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์เราจะดูมันได้ไงรู้มันด้วยสตินี่สติจะไปรู้มันได้ชัดเจนเนี่ยจิตต้องมีสมาธิที่มากพอจิตต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วสติระลึกรู้ลงไปก็เห็นจิตมันทำงานเดี๋ยวมันก็คิดเดี๋ยวมันก็นิ่งเดี๋ยวมันสุขเดี๋ยวมันทุกข์เดี๋ยวมันโลภมันโกรธมันหลงเห็นการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของมันนี่พอเห็นอย่างนี้แล้วนะก็ยังจับหลักที่หลวงปู่สอนไม่ได้จำได้แต่ว่าท่านบอกให้ไปดูจิตเอาให้จิตเป็นตัวคิดหลวงพ่อเลยไปจ้องใส่ตัวคิดมันกลายเป็นสมถะนะถ้าดูจิตแล้วไปจ้องจิตนะไปเพ่งจิตนะมันเป็นสมถะจิตก็นิ่งๆว่างๆอยู่นะลูกศิษย์หลวงปู่ดูลบางคนนะไม่อยากเรียกองค์บางคนเนี่ยเที่ยวสอนนะให้ทำจิตให้นิ่งให้ว่างไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งอันนั้นไม่ใช่เส้นทางที่พระพุทธเจ้าสอนไว้หลวงปู่ก็ไม่ได้สอนทำไมรู้ว่าหลวงปู่ไม่ได้สอนให้ทำจิตนิ่งๆว่างๆแล้วนั่งเพ่งจ้องอยู่เพราะหลวงพ่อเคยทำฝึกอยู่3 เดือนขึ้นไปส่งกันบ้านครั้งที่2นะไปบอกหลวงปู่ว่าดูจิตได้แล้วดูได้ทั้งวันเลยเฝ้ามันไว้อย่างเงี้ยหลวงปู่บอกทำผิดแล้วให้ไปดูจิตไม่ได้ให้ไปบังคับควบคุมจิตให้ไปทำใหม่ทำผิดแล้วหลวงพ่อก็มานึกหน่อยดูจิตดูยังไงวะไปนั่งดูอย่างนี้ไม่ถูกท่านว่านี่เป็นการไปเพ่งจิตไม่ใช่ให้ไปเพ่งนิ่งๆว่างๆอยู่ก็นึกถึงการดูหนังเวลาเราดูหนังนะเราไม่ใช่คนเขียนบทเราไม่ใช่ผู้กำกับการแสดงเราไม่ใช่นักแสดงเราไม่ใช่นักวิจารณ์ด้วยเราเป็นแค่คนดูหนังมันมีบทรักเราก็จะดูมันหนังมันมีบทโกรธเราก็จะดูมันจะสุขจะทุกข์จะยังไงก็แค่รู้ตามรู้มันไปเรื่อยๆนั่นแหละเรียกว่าดู
ดูก็คือถ้าดูจิตนะดูหนังนะดูหนังก่อนดูหนังนะหนังเป็นยังไงเรารู้ว่าเป็นอย่างนั้นดูจิตก็เหมือนกันนะจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นจิตมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งไม่ใช่ไปดัดแปลงจนมันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งตรงที่เราไปดัดแปลงให้มันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งนั้นแท้จริงเป็นความปรุงแต่งชนิดที่สามเรียกอาเนนชาพิสังขารไปฝึกจิตให้มันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเก่งก็ไปพรหมโลกพ้นจากตรงนั้นมาส่วนใหญ่นะก็จะลงอบายจิตมันสะสมกิเลสไว้นานเนี่ยเฝ้ารู้ลงไปนั้นก็จะเห็นจิตใจมันทำงานเห็นจิตใจมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยมันเปลี่ยนได้ยังไงทำไมมันเปลี่ยนพอตาเห็นรูปจิตก็เปลี่ยนพอหูได้ยินเสียงจิตก็เปลี่ยนพอจมูกได้กลิ่นจิตก็เปลี่ยนพอลิ้นกระทบรสจิตก็เปลี่ยนพอกายกระทบสัมผัสจิตก็เปลี่ยนพอจิตมันไปคิดนึกปรุงแต่งจิตก็เปลี่ยนจิตนี่เปลี่ยนแปลงเพราะผัสสะนี่เองเพราะมีผัสสะเกิดขึ้นจิตจึงเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างเราไปเห็นผู้หญิงสวยเดินมาเนี่ยจิตที่เคยสงบนะก็เกิดราคะขึ้นมานี่จิตมันเปลี่ยนแปลงแล้วแต่เดิมไม่มีราคะตอนนี้เกิดราคะขึ้นมาเพราะมีการเห็นรูปเห็นหมาบ้าวิ่งมาจิตมันก็ทำงานนะมันก็เปิดความเปลี่ยนแปลงมันเกิดความกลัวหมาบ้าขึ้นมาทีแรกไม่กลัวตอนนี้กลัวเราดูจิตเราดูกันอย่างนี้จิตมันเปลี่ยนแปลงเวลามีการกระทบผัสสะอย่างเรากินข้าวเนี้ยนะลิ้นกระทบรสนี้พอใจนะจิตก็ฟูเลยดีอกดีใจรสนี้ไม่ชอบเลยนะแต่ฝืนใจกินเพราะไม่มีอะไรจะกินอย่างพระเราเลือกไม่ได้เนี่ยมีอะไรก็ต้องกินอย่างนั้นวันนี้เจอแต่ของไม่ชอบเลยนะเจอของไม่ชอบเนี่ยของมันไม่ถูกใจจิตมันไม่ชอบแต่ยังดีกว่าของไม่ถูกปากนะพระบางองค์ท่านบิณฑบาตไม่ได้อะไรเลยวันนั้นของไม่ถูกปากไม่มีอาหารเข้าปากเลยนั้นยิ่งใหญ่อย่างเรากระทบรสอย่างนี้พอใจกระทบรสอย่างนี้ไม่พอใจเราก็รู้ทันจิตของตัวเองกระทบรสนี้พอใจจิตพอใจขึ้นมารู้ว่าจิตพอใจกระทบรสอย่างนี้จิตไม่พอใจรู้ว่าจิตไม่พอใจนี่การดูจิตก็ดูกันอย่างนี้กายกระทบสัมผัสจิตมันก็ทำงานขึ้นมาเปลี่ยนแปลงให้เราดูเดี๋ยวอากาศมันร้อนจัดเงี้ยลมพัดโชยมาแผ่วๆลมมานิดเดียวเท่านั้นจิตใจก็เบิกบานมีความสุขขึ้นมาดีใจขึ้นมาแล้วเราก็เห็นนะจิตมันดีใจมีความสุขมันดีใจพอใจนี่ดูจิตดูกันอย่างนี้ไม่หนีผัสสะถ้าหนีผัสสะจิตจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงให้ดูเพราะงั้นมีตาก็ดูมีหูก็ฟังมีจมูกก็ดมกลิ่นมีลิ้นกระทบรสมีกายกระทบสัมผัสมีใจก็คิดนึกไปแต่ว่ามีสติกำกับมีความตั้งมั่นของจิตเป็นคนรู้เป็นตั้งมั่นไว้นะทำให้จิตเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้ดูขึ้นมาแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับจิตเนี่ยสติเป็นตัวระลึกเป็นตัวรู้ทันความเปลี่ยนแปลงตามองเห็นผู้หญิงสวยจิตมีราคะเกิดขึ้นสติรู้ว่าจิตมีราคะแต่จะรู้ได้จิตต้องเป็นคนดูอยู่ไม่จะเห็นว่าตะเกียบไม่มีราคะตอนนี้ราคะผ่านเข้ามาแล้วตรงนี้ปัญญามันจะเกิดมันจะเห็นว่าเมื่อกี้ไม่มีราคะเดี๋ยวนี้มีราคะเนี่ยจิตมันไม่เที่ยงให้ดูละนะพอมีราคะพอสติรู้ว่าจิตมีราคะราคะดับทันทีเลยนะจิตตะกี้มีราคะแต่จิตตอนนี้ไม่มีราคะเนี่ยจิตไม่เที่ยงนะหรือดูต่อไปเรื่อยๆเห็นนะจิตก็เป็นอนัตตาจิตจะเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดดีเกิดชั่วอะไรสั่งไม่ได้อย่างเรามองไปนะไม่ได้เจตนามองหันไปเห็นดอกไม้สวยเงี้ยจิตมันชอบขึ้นมาเราจะไปสั่งจิตว่าอย่าชอบ
จิตจงเป็นอุเบกขาตลอดทุกครั้งที่กระทบอารมณ์ทำได้ไหมทำได้ถ้าเพ่งอยู่นะแต่ถ้าเป็นจิตธรรมชาติเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงโดยที่เราบังคับมันไม่ได้แต่ถ้าเข้าฌานนะมันก็จะบังคับจิตได้อยู่ได้เป็นกลับๆเลยนะสูงสุดก็คือ 80,000 กับนะนานที่สุดเป็นพรหมชนิดหนึ่งอยู่ได้ 80,000 กับแต่ว่าโดยธรรมชาติใช่ไหมเราสั่งจิตไม่ได้เวลาตาเราเห็นรูปเนี่ยตาจะเห็นรูปเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างอันแรกมีตาคือมีประสาทตานะก็มีอุปกรณ์ทั้งหลายที่ช่วยให้ตามองเห็นได้มีรูปมีตาแต่ไม่มีรูปให้ดูก็ไม่เห็นอะไรมีแสงสว่างถ้าไม่มีแสงสว่างก็ไม่เห็นรูปอะไรมีจิตนะที่สนใจที่จะดูเรียกมีมนสิการจิตมันใส่ใจสนใจที่จะดูถ้ามีตาลืมตาแป๋วๆอย่างนี้นะแต่ใจคิดเรื่องอื่นอยู่ไม่มีความสนใจที่จะดูตาไม่เห็นรูปนะอย่างเรานั่งคิดอะไรเพลินๆเนี่ยคนเดินผ่านหน้าเราไปแล้วประเดี๋ยวหนึ่งมีคนมาถามว่าเห็นนายคนนี้มาไหมไม่เห็นทั้งที่มันเดินผ่านอยู่ข้างจมูกเรานี่เองนะไม่เห็นมันหรอกเพราะจิตมันไม่ได้มนสิการถึงไม่ได้ใส่ใจถึงงั้นเราเห็นรูปได้เนี่ยก็ต้องมีจิตถ้าไม่มีจิตตาก็เห็นรูปไม่ได้งั้นตาจะเห็นรูปเนี่ยเราเลือกได้ไหมว่าจะต้องเป็นรูปที่สวยหรือรูปที่ไม่สวยเราเลือกไม่ได้บางทีมีรูปน่าเกลียดอยู่นะจิตมันไม่เห็นเฉยๆเลยบางคนนะมีต้นไม้อยู่ชนิดหนึ่งนะในวัดเราก็มีนะเรียกต้นจำปาเทศต้นจำปาเทศเนี่ยมีดอกแค่นี้หน้าศาลาปนาก็มีต้นอยู่ต้นหนึ่งมีกลอนชมจำปาเทศนะบอกจำปาเทศวิเศษกลิ่นโอ้โหมันวิเศษกลิ่นมันต้องหอมมากเลยวิเศษมันไม่ใช่แปลว่าวิเศษนะมันแปลว่าพิเศษตัววอกับตัวพอมแปลงกันได้จำปาเทศวิเศษกลิ่นเราก็หาจำปาเทศมาปลูกพอออกดอกเนี่ยนะกลิ่นเหมือนส้วมแตกพิเศษไหมกลิ่นต้นไม้กลิ่นเหมือนส้วมแตกอ่ะก็พิเศษใช่ไหมเรามีกรรมเราผ่านมันทีไรนะเราก็ได้กลิ่นส้วมแตกนะมันมีอยู่ต้นหนึ่งนะอยู่หลังกุฏคุณแม่เนี่ยคุณแม่ไม่มีกรรมคุณแม่ไม่เคยได้กลิ่นเหม็นนะคุณแม่ได้แต่กลิ่นหอมนะกลิ่นเหม็นเนี่ยไม่เคยได้เลยนะทั้งที่เรารู้สึกแย่แม้จิตมันเลือกไม่ได้ว่าจะได้กลิ่นที่ดีหรือกลิ่นที่ไม่ดีตัวที่ตัดสินให้จิตมันไปรู้กลิ่นที่ดีหรือกลิ่นที่ไม่ดีนะคือตัวกรรมมีวิบากไม่ดีนะมันก็ได้รับอารมณ์ที่ไม่ดีเห็นรูปก็รูปไม่ดีได้ยินเสียงไม่ดีได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสที่ไม่ดีนะหรือคิดแต่เรื่องไม่ดีนะในขณะที่คนที่มีบุญหน่อยนะไม่มีมันใจเวลามันจะเห็นนะก็เห็นแต่ของดีได้ยินแต่รูปดีเสียงดีกลิ่นดีรสดีสัมผัสดีเห็นไหมจริงๆแล้วเราเลือกไม่ได้จิตนี้เลือกไม่ได้นะว่าจะสัมผัสอารมณ์ที่ดีหรือไม่ดีกรรมมันเลือกให้จิตไม่ได้มีอำนาจอะไรในตัวของตัวเองเลยตัวนี้แหละเรียกว่าจิตเป็นอนัตตามันไม่มีอำนาจในตัวของตัวเองไม่ได้เป็นใหญ่ในตัวของตัวเองจริงมันอยู่ใต้กรรมอีกทีเพราะฉะนั้นตัวจิตเนี่ยนะเป็นอนิจจังคือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตามการกระทบอารมณ์แล้วก็จิตเนี่ยมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปนะเราสั่งไม่ได้เราควบคุมไม่ได้มันจะสุขหรือมันจะทุกข์มันจะดีหรือมันจะชั่วเราสั่งมันไม่ได้ควบคุมมันไม่ได้อย่างถ้ามันจะสัมผัสอารมณ์ดีหรือชั่วอะไรเนี่ยเกิดจากกรรมมีวิบากยังไงก็ให้ผลมาอย่างนั้นส่วนมันจะปรุงดีหรือปรุงชั่วอันนี้เป็นกรรมใหม่กรรมเก่าส่งผลมาให้กระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะต่างๆนานา
กรรมใหม่ก็ปรุงขึ้นมาแล้วพอกระทบนะคนไม่มีสติเนี่ยเห็นดอกไม้สวยปุ๊บนะจิตมันก็หลงเพลิดเพลินราคะมันเกิดคนมีสติมีปัญญานะมากๆเลยอย่าว่าแต่ดอกไม้เลยนะเห็นผู้หญิงสวยๆเดินมาเนี่ยคนมันบ้ากันแทบตายนะคลั่งคนนี้เป็นเน็ตไอดอลแต่เน็ตไอดอลเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้นะบางคนหน้าตาน่าเกลียดมากก็เป็นเน็ตไอดอลถ้าสมัยก่อนเนี่ยโอ้ผู้หญิงสวยเนี่ยนะคนก็ตื่นเต้นมองตามเนี่ยจิตซึ่งมันสะสมราคะมานานมีราคานุสัยนะมันก็จะกระตุ้นให้เกิดราคะไม่ได้เจตนามีราคะแต่ราคะเกิดขึ้นมาเพราะถูกกระตุ้นขึ้นมาในขณะที่คนมีสติมีปัญญาเห็นผู้หญิงสวยเดินมานะเกิดสลดสังเวชใจเฮ้ยมันจะสวยนานแค่ไหนเนี่ยเขาไม่รู้ตัวเลยนะว่ากำลังหลงความสวยของตัวเองอยู่นะแท้จริงไม่ได้สวยหรอกมันสวยที่ผิวภายนอกเท่านั้นเองมันสวยอยู่ที่ไหนสวยอยู่ที่ผมขนเล็บฟันหนังเท่านั้นเองผมขนเล็บฟันหนังนั้นเป็นตัวหลอกนะปิดบังของโสโครกของไม่สวยไม่งามเอาไว้เวลาเรามองเห็นคนนะเราเห็นอะไรบ้างแล้วก็เห็นผมขนเล็บฟันหนังเท่านั้นเองใช่ไหมเห็นแค่นี้แหละไอ้เนี่ยเป็นตัวหลอกเนี่ยคนมีสติปัญญารู้นะมองเข้าไปน่าสงสารนะเนี่ยไม่สวยจริงหรอกถึงต้องเอาแป้งมาพอกไว้สวยจริงคงไม่ต้องพอกแป้งไว้หลอกคนอื่นหรอกนะผมมันสวยจริงไหมนะในความเป็นจริงผมคนกับผมหมาขนหมามันก็ไม่ได้ต่างกันนะไม่อาบน้ำก็เหม็นสาบนะเหม็นสาบเหม็นสางเนี่ยคนมีสติมีปัญญานะมีบุญจากการภาวนาอยู่เห็นสิ่งเดียวกับคนอื่นนั่นแหละแต่จิตมันแปลไม่เหมือนกันแปลเป็นกุศลก็ได้แปลเป็นอกุศลก็ได้แล้วแต่ความเคยชินของจิตเราเคยชินปฏิบัติเนี่ยเห็นผู้หญิงปุ๊บนะเราเห็นแล้วสงสารเลยโถไม่นานก็ตายแล้วจะสวยสักกี่วันเชียวผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อก่อนจะภาวนาเนี่ยนะหลวงพ่อบอกแล้วหลวงพ่ออ่านพระไตรปิฎกในพระไตรปิฎกเนี่ยพวกพระอรหันต์เนี่ยนะเวลาท่านเจอผู้หญิงนะบางทีท่านเรียกน้องหญิงนะเรียกน้องหญิงไม่ได้เรียกเพื่อจีบนะเรียกภักขินีนะพี่สาวน้องสาวถ้าเป็นภาษาเดี๋ยวนี้ก็ไม่เรียกน้องหญิงหรอกมันเชยเรียกน้องสาวพี่สาวแต่ตัวนี้ก็เชยไปอีกแล้วนะเดี๋ยวนี้มันเรียกอะไรไม่รู้ละเรียกมึงอะมึงนะไอ้หาสบายเนี่ยสวยดีในว่าวันเนี้ยเนี่ยภาษามันเปลี่ยนในสมัยโน้นนะพระท่านเรียกผู้หญิงนะเรียกน้องหรือเรียกพี่สาวน้องสาวถ้าพูดให้รู้เรื่องเรานึกทำไมพระพูดอ่อนหวานกับผู้หญิงอย่างเลยที่จริงพอภาวนาไปรู้นะมันจะรู้เลยท่านเรียกพี่สาวน้องสาวเนี่ยท่านเรียกด้วยความเมตตาล้วนๆเลยไม่ได้เรียกเพราะราคะเลยนะแต่เรียกด้วยความเมตตาสงสารเห็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะก็น่าสงสารนะเดี๋ยวเธอก็ต้องตายแล้วเธอนึกว่าเธอสวยเหรอจริงๆเธอไม่ได้สวยเลยบางทีท่านเตือนดีๆไม่ฟังนะท่านก็พูดแรงๆนะบอกเธอจะสวยตรงไหนร่างกายของเธอเหมือนถุงหนังใบหนึ่งมีรูรั่วใหญ่ๆอยู่9รูไปนับเอาเองนะมีรูรั่วใหญ่ๆอยู่9รูมีรูรั่วเล็กๆนับไม่ถ้วนมีสิ่งโสโครกไหลออกมาเป็นนิดพระพุทธเจ้าก็เคยพูดอย่างนี้กับนางมาคันธิยาแล้วบอกว่าที่ว่าสวยๆนะแค่ปลายเท้าของท่านยังไม่อยากสัมผัสเลยเพราะมันสกปรกอันนี้ท่านไม่ได้พูดแบบรังเกียจเหยียดหยามนะท่านจะสอนนะท่านสอนพ่อแม่ของมาคันธิยาฟังรู้เรื่องได้พระอนาคาเลยนางนี้ไม่ได้แต่ความอาฆาตนะไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นจริงๆนะถ้าจิตเราเคยฝึกมาดีนะพอเราเห็นมันก็จะแปลออกมาเป็นธรรมะถ้าจิตเราเคยชินกับอาธรรมมันก็จะแปลเป็นอาธรรมแปลเป็นกิเลสขึ้นมางั้นจิตจะแปลเป็นธรรมะหรือจิตจะแปลเป็นอาธรรมนะสั่งไม่ได้นะ
จิตมันเป็นไปตามสิ่งที่มันคุ้นเคยตามที่มันเคยฝึกฝนนี่เรานักปฏิบัติเราพยายามฝึกฝนตัวเองนะมองก็มองอะไรให้มันลึกซึ้งมองผู้หญิงก็อย่ามองแค่ว่ามันสวยมันงามอะไรเงี้ยก็มองให้เห็นความจริงแต่ยุคนี้นะผู้ชายชักจะสวยกว่าผู้หญิงละแต่ผู้หญิงหล่อเข้มขึ้นทุกทีแต่ผู้ชายเนี่ยหวานแหววสวยงามขึ้นทุกทีแล้วผู้หญิงก็มองผู้ชายอย่างเอ็นดูง่ายน้องชายนะก็ต้องเปลี่ยนภาษากันนะกลับข้างกันนั้นเราไปดูเรื่อยๆฝึกดูจิตใจของตัวเองเราจะเห็นนะจิตมันเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงจิตมันเป็นอนัตตาเราสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้เฝ้ารู้เฝ้าดูนานๆไปนะมันจะปิ๊งขึ้นมานะจิตนี้ไม่ใช่ตัวเรานี่หว่ามันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเราไม่สามารถควบคุมบังคับอะไรมันได้เลยพอเห็นอย่างนี้นะเขาเรียกว่าเราเห็นความจริงแล้วงั้นที่ดูกายก็เพื่อให้เห็นความจริงของกายดูจิตก็ให้เห็นความจริงของจิตความจริงของกายนะมีความจริงโดยบัญญัติก็คือไม่สวยไม่งามสกปรกนะความจริงที่เป็นของจริงแท้ก็คือร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความจริงของจิตก็คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตไม่มีปฏิกูลอสุภะอะไรหรอกนะจิตไม่เหมือนกายกายมีปฏิกูลอสุภะเป็นความจริงไหมจริงเหมือนกันแต่จริงโดยสมมติทำไมว่าเป็นปฏิกูลอสุภะโดยสมมติเพราะจริงๆมันเป็นธาตุอย่างนี้รวมกันขึ้นมามันก็คือธาตุไม่มีสะอาดไม่มีโสโครกหรอกธาตุมันก็คือธาตุเท่านั้นแหละแต่โดยสมมติมันเห็นนะอย่างนี้โสโครกอุจจาระเนี่ยสกปรกอย่างเงี้ยรู้สึกไหมอุจจาระสกปรกแมงวันได้กลิ่นนะชื่นใจเห็นไหมเป็นอิทธารมของแมงวันเป็นอนิถธารมของเราไม่ชอบนี่เราเลือกไม่ได้นะจิตมันจะเป็นยังไงมันจะดีจะชั่วจะสุขจะทุกข์อะไรเนี่ยหน้าที่เราดูมันตามอ่านมันไปเรื่อยๆจนเห็นความจริงของมันนะว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้าจิตใจมันไม่สวยร่างกายมันก็ไม่สวยไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแต่ไม่สวยไม่งามไม่ใช่ของจริงนะมันเป็นอารมณ์บัญญัติแล้วของจริงก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยๆถ้าลำพังดูปฏิกูณอสุภะไม่สวยไม่งามเนี่ยมันล้างกิเลสไม่ได้จริงอ่ะมันข่มกิเลสได้เป็นครั้งคราวอย่างมันเห็นผู้หญิงคนนี้ไม่สวยใช่ไหมมันก็เที่ยวอยากหาคนที่สวยกว่านี้อีกยังเที่ยวแสวงหาอารมณ์อื่นอีกแต่ถ้าให้มันเห็นว่าผู้หญิงทั้งหมดไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเสมอกันหมดแล้วมันไม่ต้องไปหาต่องั้นการที่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะจิตจะหยุดการแสวงหาถ้าลำพังเห็นปฏิกูณอสุภะอะไรเนี่ยยังไม่หยุดการแสวงหาหรือเราเห็นสิ่งโสโครกอยู่เราก็อยากหนีใช่ไหมอยากหนีสิ่งที่โสโครกอยากไปหาสิ่งที่ดีงั้นตัวบัญญัตินะอันเนี้ยเป็นความจริงแบบหลอกความจริงสมมติเนี่ยมันไม่เอาไปล้างกิเลสไม่ได้จริงต้องดูอนิจจังทุกขังอนัตตาถึงจะล้างกิเลสได้นี่พอดูไปนะมันจะเห็นความจริงมันก็จะวางพอเห็นตามความเป็นจริงยังเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นเพราะหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วแล้วมันก็มีคำสร้อยต่อท้ายนะในพระไตรปิฎกเวลาบรรลุพระอรหันต์นะท่านบอกว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนี่จะมีคำต่อท้ายชาติสิ้นแล้วเนี่ยดูยังไงชาติสิ้นแล้วไม่ใช่ว่าต้องเกิดไม่เกิดนะชาติคือการที่จิตมันเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่างเราภาวนานะถ้ามันสุดขีดไปจริงๆเราจะเห็นว่าจิตมันวางขันธ์ห้ามันจะไม่หยิบขึ้นมาอีกแล้วนะกระทั่งจิตเนี่ยมันก็ไม่หยิบฉวยจิตขึ้นมาอีกแล้วจิตมันก็อยู่ในวิญญาณขันธ์นั่นแหละแต่จิตก็ไม่หยิบฉวยอะไรไม่หยิบฉวยจิตถ้าจิตยังหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายหยิบฉวยใจหยิบฉวยจิตใจอันนั้นเรียกว่าชาติ
พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยชาติท่านสิ้นแล้วเราสังเกตง่ายนะจิตท่านจะไม่ไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาแต่จิตทำงานรู้สมมติบัญญัติไหมรู้นะเวลาจิตจะทำงานรู้ทั้งนั้นแหละไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่คิดไม่เป็นนะคือคิดเป็นแต่ว่าฉลาดไม่หลงนี่ค่อยๆฝึกนะก็จะค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นตามความเป็นจริงเห็นกายตามความเป็นจริงเห็นจิตใจตามความเป็นจริงเราเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่ายเพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือแล้วคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นพอหลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วจิตมันวางแล้ววางอะไรวางขันธ์ไอ้ที่ยึดเด่นๆอย่างนี้ยึดรูปยึดร่างกายยึดของสวยของงามของหนุ่มของสาวอะไรอย่างนี้พอแก่ๆลงมาก็ไม่อยากยึดแล้วยกให้ก็ไม่เอานะสมมติว่ามีนางงามจักรวาลสักคนหนึ่งตอนนี้อายุ90สมมตินะยกให้เราแล้วเอาไหมก็ไม่เอาความสวยมันไม่ได้ยั่งยืนไอ้ที่ว่าสวยสำหรับคนไม่ฉลาดจิตที่ฝึกดีแล้วไม่เห็นความจริงนะไม่หลงไม่ไหลไปหลงนะตัวหนึ่งนะไหลตัวหนึ่งนะเรียกว่าหลงไหลหลงแล้วจิตมันก็ไหลไปมีตัณหาเกิดขึ้นมันก็ไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมีโมหะความหลงเกิดขึ้นมันจิตมันก็ไหลไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไหลไปทำอะไรไหลไปหยิบฉวยอารมณ์บ้างไหลไปปฏิเสธอารมณ์บ้างเนี่ยใจมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่อยๆฝึกไปนะก็ค่อยรู้ค่อยแจ่มแจ้งเป็นลำดับไปจิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้พระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้ไม่มีวันผิดพลาดไม่มีอะไรมีความสุขเท่ากับจิตที่ฝึกดีแล้วหรอกนะฝึกไปเรื่อยๆถ้าจะมีสิ่งหนึ่งนะที่เหนือกว่าความสุขของจิตที่ฝึกดีแล้วก็คือพระนิพพานเพราะนิพพานนั้นเป็นปรมังสุขขังเลยเป็นบรมสุขจิตไม่ใช่นิพพานแต่ที่จิตที่ฝึกดีแล้วนะสัมผัสพระนิพพานนะค่อยๆฝึกวันนี้เท่านี้แหละวันนี้วันโกนไปโกนผมได้นะ